จะมาตรวจโควิดยิ่งกว่าระแวงคือสติแตกถ้าเรานั่งอยู่ห้องเดียวกันติดไหมน้ำตาเหงื่อติดไหมคะแล้วถ้าสมมติเราเอาแอลกอฮอล์ป้ายเข้าไปในจมูกก็แต่นี่เรายังอยู่เฟสไหนคะยังอยู่เฟส2-3อย่างนี้คือใกล้ไหมคะใกล้ครับเอาไว้นิดหนึ่งทุกคนคะตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไท2นะคะจะมาตรวจโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เปิดหน้ากากอนามัยเลยนะคะมิ้นแพนิคเหมือนทุกคนแหละมิ้นบอกเลยว่าถ้าใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมิ้นเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนที่อยู่หลังกล้องคือน้องพัดจังวันนี้ก็จะมาขอเขาตรวจด้วยคนหนึ่งที่เป็นน้องก็เป็นเหมือนกันเราก็คงต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้ไงเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันเข้าไปกันเลยค่ะนี่คือไปต่างประเทศมาใช่ไหมคะใช่ค่ะมีอาการไอมีไข้หรือว่าอะไรในหน้าอกหายใจตอนนี้ไม่มีเลยไม่มีใช่ไหมมีประวัติเข้าตู้ครับมีประมาณกันเนาะถ้าตรวจโควิดเอาบัตรไปเชิญให้ผมด้วยที่นี่เขาตรวจกันแบบจริงจังมากเลยนะคะจะขอใบรับแพทย์ด้วยไหมไม่ขอเวลาเขาจัดที่นั่งนะจะสังเกตว่าเป็น social distancing อย่างแท้จริงนะคะก็คือห่างกันแบบ1 เมตรอ่ะห้ามจับหน้าเด็ดขาดแต่พอมินชอบจับหน้ามินก็เลยต้องมีแบบพวกอย่างเงี้ยห้อยไว้ตลอดเวลาแต่แกเป็นไรปะเนี่ยจริงเหรอ I love you ครับ ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเล่นเลยฉันขอให้โดนดราม่าคัดจริงๆตอนนี้มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นว่าจริงๆถ้าเราไม่เป็นเราต้องมาตรวจมาตอนที่มินโทรมาหาเขาครั้งแรกเขาบอกว่าคุณมินถ้าไม่มีอาการไม่ต้องตรวจจะได้ให้สำหรับคนที่แบบมีอาการเขาได้มาตรวจมินจะมาขอถ่ายอาการเรื่องโควิดก็เลยไหนมาแล้วก็เลยบอกว่าขอแถมตรวจมินด้วยได้ไหมจะไม่ใช่แค่มาตรวจอย่างเดียวจะมาคุยกับคุณหมอเลยว่ามันติดได้ยังไงบ้างคือช่วงนี้เราแพนิคมากมินเวลาขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรมินใช้ศอกเลยนะคือตอนนี้แบบมวยไทยมินศอกเสาถีบประตูอะไรเงี้ยอะไรก็คือระวังไปหมดเพราะเราไม่รู้เลยว่าสารคัดหลั่งมันคืออะไรแล้วมันติดยังไงเขาจับแล้วเราจับมันติดไหมวันนี้ก็เลยอยากมาหาคำตอบคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีคนที่แพนิคเหมือนมินแล้วก็อยากรู้เหมือนกันเพื่อความสบายใจแล้วก็การป้องกันตัวเพื่อไม่ให้เราเอาไปติดคนที่เรารักเพราะถ้าเราไปติดใครแล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้ทำใจไม่ได้หรอกเดี๋ยวด้วยจะมาเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวขอเจอคุณหมอก่อนโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอให้อาจารย์หมอแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผมนายแพทย์พิทักษ์เดชพรเทวันนะครับเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับประจำโรงพยาบาลพญาไท2ครับมิ้นถามนะว่ามิ้นควรจะต้องใส่หน้ากากคุยกันไหมคะถ้าคุณมิ้นป่วยไม่สบายเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจหรือเปล่าครับไม่เป็นไรเลยค่ะตอนนี้ถ้าไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากก็ได้ครับคือหน้ากากไว้สำหรับคนป่วยใช่ไหมคะใช่ครับฉันจะถอดหน้ากากออกแล้วแต่เขาร้องจริงคนป่วยเขาร้องว่าใส่เถอะคนไม่ป่วยเขาจะได้ไม่ต้องมาระแวงกันขนาดนี้ถ้าคนป่วยใส่เราไม่ต้องใส่ใช่ไหมวิธีการเก็บหน้ากากนี่ควรจะเก็บยังไงทางที่ถูกต้องก็คือด้านหน้าเนี่ยคือเป็นสิ่งสกปรกเพราะเป็นสิ่งที่คัดกรองเข้ามาสกปรกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพับด้านหน้าออกเข้าหากันถ้าจะเก็บก็คือต้องเก็บด้านที่สกปรกหนูคิดมาตลอดว่านี่ด้านสะอาดหนูนี่นาหนูก็ต้องแบบเก็บให้มันสะอาดเรากำลังจะเก็บสิ่งสกปรกเพราะเรากำลังจะเก็บเข้ากระเป๋าถ้าสิ่งสกปรกอยู่ด้านหน้าเราเก็บเข้ากระเป๋าปุ๊บเข้ากระเป๋าแล้วก็สกปรกแล้วถ้าสมมติกระเป๋าหนูสกปรกอยู่อะคะก็ต้องทิ้งคือจริงๆว่าตอนเนี้ยเรื่องโควิดคนก็ระแวงกันเยอะยิ่งกว่าระแวงคือสติแตกถูกต้องคือจริงๆคนมินว่ามีพื้นฐานความเข้าใจเรื่องโควิดแล้วประมาณหนึ่งว่าเป็นไวรัสแหละเป็นโรคติดต่อแต่ติดง่ายขนาดไหนอะคะจริงๆก็ติดง่ายในมนุษย์เรามีโคโรนาไวรัสอยู่เดิมและ4 สายพันธุ์คือเป็นหวัดนั่นเองคนเป็นหวัดไอจามลดการติดง่ายมากครับถ้าทำไมมันถึงรุนแรงจังคะถ้ามันเป็นแบบหวัดเพราะว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ไม่เคยเจอในมนุษย์มาก่อนมนุษย์เราไม่คุ้นกับมันเราก็มีความรุนแรงได้สูงขึ้นปกติถ้าติดหวัดคือติดเฉพาะทางเดินหายใจส่วนบนจมูกน้ำมูกไหลแน่นจมูกแต่ไวรัสตัวนี้มันเก่งกาจกว่านั้นมันสามารถลงไปถึงทางเดินหายใจส่วน
ล่างได้ลงไปในปอดได้ ก็ทำให้มีการปอดติดเชื้อจากไวรัสมันก็เลยรุนแรงกว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อื่น แล้วทุกคนที่ติดจะลงปอดหมดทุกคนไหมคะ ๆไม่จำเป็นครับคือจากข้อมูลของจีนที่ประมาณ 80,000 คนนะครับก็พบว่า 80% ของผู้ป่วยทั้งหมดมีอาการน้อยไม่รุนแรงนั่นคือ 80% ใช่และหายเองได้ แล้วทำไมเราถึงแพนิคกันขนาดนี้คะแล้วคนก็ตายเยอะมาก ก็ที่แพนิคก็เพราะว่าอีก 20% อาการรุนแรง แล้วก็มีประมาณ 3-5% เท่านั้นเองที่อาจจะมีโอกาสเสียชีวิต แล้วเสียชีวิตเกิดจากอะไร น่าจะหลายปัจจัยนะครับนะคือหนึ่งก็คือคนสูงอายุพื้นฐานของปอดเขาก็ต้องแย่กว่าคนหนุ่มๆสาวๆสองก็คือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นโรคปอดเรื้อรังอยู่เก่าอะไรเงี้ยมันก็จะติดเชื้อในปอดได้ง่ายขึ้น หรืออันที่3ก็อาจจะเป็นบางประเทศไม่มีหมอเฉพาะทางโรคปอดไม่มีหมอเฉพาะทางโรคติดเชื้ออุปกรณ์เครื่องมือไม่เพียงพอโรงพยาบาลเพียงพอไหมครับไม่เพียงพอใช่ไหมครับหมอก็ดูแลไม่ทันแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง ถ้าเรานั่งอยู่ห้องเดียวกันติดไหมคะ ถ้านั่งอย่างใกล้ชิดกัน อย่างนี้คือใกล้ไหมคะ ใกล้ครับน้อยนิดหนึ่ง ยังไงคือไม่ใกล้อะ ถ้าใกล้กันภายใน 1-2 เมตรก็คือใกล้ มีโอกาสติดถ้าเราเอามือไปสัมผัสบริเวณนั้นสมมติมีน้ำลายอยู่บนโต๊ะแล้วมันยังไม่ทันตายเราก็แตกเสร็จเรามาขยี้ตามาจับจมูกจับของเข้าปากก็ติดละ เพราะมิ้นดูจากนิสัยตัวเองไงสมัยก่อนมีขี้มูกปุ๊บ อ่า ปลายใต้โต๊ะน้ำตาเหงื่อติดไหมคะ ยังไม่มีข้อมูลแบบนั้นจะติด น้ำลายขี้มูก น้ำลายน้ำมูกติดแน่นอนอุจจาระ อุจจาระก็ติด ครับ มันจะติดจากอะไรอะสมมติเราเข้าห้องน้ำแล้วเรากดชักโครกเงี้ย ก็เวลาเข้าห้องน้ำเราต้องล้างมืออยู่แล้ว แล้วถ้าเราไปฉี่ต่อจากคนอื่นแล้วเหมือนแบบไอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันติดไหมคะ อ๋อก็ เข้าใจใช่ไหมทุกคน แต่เราก็ต้องกดก่อน นี่ไม่เคยกดก่อนมาก่อนเลย เราไม่รู้ว่าคนก่อนนั้นเขาฉี่สีขาวหรือสีใสไหมล่ะไม่ใช่หรอ เคยกดปะ ไม่กด อนปะนี่ก็ไม่กดเหมือนกัน ผู้ชายไม่ต้องกดสิ ของหนักไง อ๋อของหนักไม่กดเหรอครับ อ่ะเข้าห้องน้ำคือต้องกดก่อน ครับ เนาะ ถ้าคนขับแท็กซี่ไม่ป่วยก็ไม่ติด แต่เราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยถูกไหม ใช่ครับก็ช่วยได้แหละ มันก็ดูดอะไรที่มันอยู่ในละอองอากาศเข้าไป แต่ว่าถ้าเราใกล้ชิดกันขนาดนี้มันก็ดูดไม่ทัน แต่หมอเป็นปะเนี่ย ไม่มี ใช่ไหมคะ ไม่มีก็มีโอกาสติดนะถ้าใครไอใส่ลงไป มาคือตอนเนี้ยมิ้นไปกินกาแฟ มิ้นยังไม่กล้าสั่งกาแฟเย็นเลยนะ นี่ส้มตำมิ้นยังไม่กินเลยอะ ก็ดีแล้ว กินแต่ของร้อนๆอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าช้อนซ่อมมันจุ่มลงไปในถ้วยที่มันร้อนๆอ่ะ มันก็สะอาดไปในตัว ใช่ระดับหนึ่ง ถ้าคนทำใส่หน้ากากแล้วเขามีการล้างมือก็กินได้นี่ตอนนี้ต้องอยู่สิครับ คือมิ้นเห็นบางที่คือพอเป็นโควิดปุ๊บเขาก็ให้กลับไปอยู่ที่บ้าน ไม่มียังไม่ จริ มี งเหรอ ยังไม่มี อันนั้นคือเฟส 3 สิ แต่นี่เรายังอยู่เฟสไหนคะ ยังอยู่เฟส 2-3 ก็โอเค ได้ค่ะ ถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้ แพ้ได้ด้วย แพร่ได้แต่อาจจะน้อยกว่า เพราะเราไม่ไอเราไม่พ่นออกมา ถ้าสมมติเราเอาแอลกอฮอล์แบบป้ายเข้าไปในจมูกเนี่ยมันช่วยไหม ไม่ช่วยสิ อ้าว แอลกอฮอล์เนี่ยหลักการจะฆ่าเชื้อคือทำเสร็จแล้วให้แห้งแล้วไวรัสก็จะตาย อ๋อเพราะฉะนั้นการที่ป้ายเข้าไปก่อนก็คือไม่ช่วยแล้วเพราะว่าแอลกอฮอล์มันก็แห้งไปแล้วถูกไหม ไม่เกี่ยวเลย สะเทือนใจรู้สึกเหมือนคนบ้าเลยวันนี้หมอตกใจที่มิ้นกลัวขนาดนี้ไหมคะ ก็ถ้าเรากลัวขนาดนี้เราคงไม่ติด จริง การดูแลตัวเอง อืม อยู่ห่างจากผู้ป่วย อย่า ที่ ไป ที่ต่างประเทศเขาเรียกว่าอะไรนะ social distancing social distancing ก็คือไม่ควรไปที่ที่มันแน่นคอนเสิร์ต ใช่ งานอีเวนต์ ใช่ มวย ใช่ที่มีการตะโกนที่มีการร้องมีการที่จะทำให้พวกสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลาย มันออกมามากขึ้นน่ะสองก็ล้างมือแน่นอน ด้วยน้ำและสบู่ดีที่สุดดีกว่าแอลกอฮอล์อีก เรามั่นใจได้ยังไงว่าเจลเรา 70% ขึ้นไป ใช่ไหม ใครทำขึ้นมาก็ไม่รู้ เห็นไหมติดในวงเล่าติด แสดงว่าเราอ่อนไป อ่า ถ้าเราสัก 99%นะ อืม บอกเลยว่าอยู่ คนอยู่ โควิดอะอยู่คนตายไปแล้วจ้ะ
ถ้าสมมติเราสั่งน้ำมูกหรือไปป้ายจมูกเราล้างมือ ดีที่สุด สารคัดหลั่งออกไปแน่นอนแอลกอฮอล์ก็ยังมันมุ่งอยู่บนมือไม่ใช่เหรอใช่ไหมครับ สำหรับการมาตรวจต้องเป็นแบบไหนถึงมาตรวจได้ หนึ่งเลยมีอาการทางเดินหายใจ ถ้าไอน้ำมูก เจ็บคอ อันที่สองถ้ามีไข้เกิน 37.5 อันที่สามเข้าไปในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง หรือเราไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่ป่วยเป็นโควิด -19 จริงๆสัมผัสใกล้ชิดนี่ก็หมายถึงใกล้กันภายในระยะ1 เมตร เกินเวลาอย่างน้อย 5 นาทีถ้าเราเดินผ่านคุณมิ้นเป็นเราก็ไม่ติดนะ โอเค อ่า จำไว้นะคะ กินข้าวด้วยกันเมื่อวาน อ่า ยิ้มให้กันที่หน้าปากซอยนี่ไม่เป็นไร มาตรวจ อาจารย์ไม่เข้าใจ อาจารย์ไม่เข้าใจเพลงพี่บี้เหรอะคะ คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย เอาค เข้าน ใจ เอาค เข้าน ใจฟังเหมือนเพลงสากลฟังเหมือนเพลงสากล โอ้โหยการตรวจทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือป้ายจมูก อือหือ แล้วก็ป้ายคอ แทงขึ้นไปคึบ ทำสองที่เพื่อเพิ่มโอกาสการเจอเชื้อมากขึ้น การตรวจนี้ไม่ได้ 100%เราถึงต้องทำสองที่ งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้มิ้นจะไปตรวจคุณหมอมีอะไรฝากไหมคะ รอนี่มันถามไม่หมดเลย ถามเยอะอีกคุณหมอยังถามไม่หมดอีกเหรอโอเคขอบคุณมากค่ะ ครับ เท่าไหร่แต่ก็ต่อลมๆเนาะ37.3 ถ้ามีไข้เกิน 37.5 เกือบแล้ว ก็หลังจากตรวจอุณหภูมิน้ำหนักส่วนสูงความดันทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวรอพบคุณหมอ ทีนี้เราขอตรวจดูหน่อย ตอนตรวจนี่ต้องทำยังไงบ้าง ตรวจดูคอค่ะอ้าปากนะคะลองเสียงอ่าอ้าหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ออกค่ะ หลังจากซักประวัติแล้วนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปจกคอจกจมูกค่ะเพื่อตรวจเชื้อค่ะถึงเวลาเห็นความจริงแล้วค่ะ เวลาการจกคอ เจ็บไหมคะพี่ เดี๋ยวเราคลายความพอนิดนึงนะคะถูกต้องไหมคะปากกว้างๆเลยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ พี่ใจเย็นๆกับหนูเนาะ ได้เลยค่ะขอโทษนะคะดึงนิดนึงนะคะโอเคนะคะดีมากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวข้างบนแบบ นี่เจ็บมากนะคะระคายนิดหน่อยเหมือนเพราะว่าที่ไม้มันจะเป็นคัตเติ้ลบัตอะประมาณเนี้ย เดี๋ยวเป็นจมูกนะคะเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราถ่ายแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ ตาแกแล้วจังจมูกอะเจ็บแบบเจ็บจริงจังเลยอะฝั่งไหนเนี่ยลืมเลยตายแน่ตาย เป็นหน้าปากกว้างๆเลยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ ยังไม่ถึงของจริงเลยธีรพงศ์นี่รู้ผลอีกกี่วันคะเนี่ย มา48ถึง72 ชั่วโมงบางคนเยอะมาก ก็เดี๋ยวมิ้นถ่ายให้ดูว่ามิ้นเป็นหรือไม่เป็น เดี๋ยวจะรู้กัน วันนี้ขอลาไปร้องไห้ต่อไปแล้วค่ะ โอ้โห